ฟ้าครึ้มครับฝนจะตกน่ากลัวเหมือนกันนะเมื่อกี้ฟ้าแลบสวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรถดำซิ่งโซนภาคอีสานครับผมพามาดูมักไฟครับเป็นสติกเกอร์เป็น SK 200นะผมไม่รู้นะว่า140หรือ200รอรถ10 ล้อครับมาแล้วครับเอาไปเทข้างล่างนะตากขึ้นมาไว้ข้างบนแล้วก็ลงไปเทข้างล่างร็อกกี้น่าจะ195นะ195ครับอุ้ยหน้าดำผมจะนักตักนะหนึ่งแล้วนะใส่กี่ตัก23ปุ้งกี่0.6หรือเปล่าครับหรือ0.5นี่ผมก็ไม่รู้นะ45
น่าจะ10 กว่าตักได้ครับ7ขุนใหญ่มาใกล้มาถึงแล้วครับดูราประทานเมฆก้อนใหญ่มาเลยนะก้อนใหญ่มากครับเท่าไหร่นั่นโอ้7 ลืม8คลิปนี้ก็จะสั้นๆนะครับจะไม่ยาวเพราะว่าผมจะมาแล้วผมต้องกลับบ้านนะครับก็จะมีเสียงลมนิดนึงนะครับขอโทษขออภัยด้วย9ลมเย็นมากครับ10ยังไม่พอนะ11เอาไปหรือยัง12พอได้หรือยังไปเดี๋ยวต่ออีกสักนิดครับเอายาวๆเลยแล้วกันให้สั้นแล้วไหนๆก็ถ่ายแล้วรถดำคันนี้ไม่มีฝาท้ายนะครับไปไหนก็ไม่รู้ดินข้างบนนี้เขาเอาไปเททำถนนนะครับเขาจะขุดเอาข้างล่างมันเพราะว่ามันไม่เปียกครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็
ลากันไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ